สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกคนนะครับสวัสดีชาว YouTube นะครับอยู่กับป๊อตโรเล็กซิ่งเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็จะมาโปเก็บนิดนึงครับยังเป็นตามดอยู่นะครับยังเป็นตามดอยู่ยังไม่เรียบครับยังไม่เนียนครับนะครับแบบนี้ครับยังแบบนี้ยังไม่เนียนต้องโปเก็บอีกรอบหนึ่งครับตามดมันเยอะครับมันไม่เนียนเลยครับหลายที่อยู่ขัดไปแล้วมันเก็บไม่ได้ครับมันเป็นตามดอยู่มันไม่เนียนเวลาพ่นสีจริงไปมันจะเป็นตามดนะครับมันโปยากครับเพราะว่ามันเป็นเกียงเหล็กเนาะไม่มีเกียงพลาสติก หลายที่ครับนะมาไฟมันจะโค้งครับมันจะแต่งยากมากเลยนะครับเดี๋ยวผมต้องหาเกียงพลาสติกมาแต่งฮะโปมันไม่ได้เสมอครับตามหมดเยอะแยะเลยนี่ครับเดี๋ยวต้องเก็บงานอีกนิดนึงครับน่าจะไม่ได้พ่นนะวันนี้ ต้องโปเพิ่มอีกนิดนึงนะครับจากนี้ก็ข้างหลังก็ไม่เป็นไรแล้วครับเพราะว่าแผลไม่เยอะนะฮะก็โอเคอยู่ครับข้างหลังไม่ค่อยมีแผลครับข้างๆก็ไม่มีอะไรครับครับถึงเหล็กครับก็เหลือข้างหน้าครับยังขัดไม่เสมอเลยครับต้องขัดอีกอย่างแบบนี้ครับนี่ครับพ่นไปนี่เห็นแน่นอนครับนี่เพราะว่าผมโปเนื้อขึ้นมามันยังไม่เต็มดีครับต้องเอามาลูบอีกรอบหนึ่งครับนี่ครับมันยังเป็นหลุมอยู่ยังแบบนี้ครับนี่ครับเป็นตามดอยู่เดี๋ยวเสริมอีกนิดนึงครับบางๆครับวันนี้ก็ไม่รู้จานโอจะมาหรือเปล่านะครับฝาค้างก็ช่างทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแต่ยังใส่ไม่ได้ครับฝาค้างสองข้างนะฮะฝาเครื่องปิดเครื่องทำเรียบร้อยแล้วครับตัวนี้น่าจะไม่ได้เคลือบเลกเกอร์ครับไม่ได้เคลือบแน่นอนถ้าเคลือบเลกเกอร์จะเงาครับนี่ยังไม่ได้เคลือบเลกเกอร์นะครับนี่ครับสำหรับคลิปนี้ก็พอจบเพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวผมก็ต้องทำงานต่อแล้วครับสายแล้วเดี๋ยวรอดูไลฟ์สดกันนะครับเดี๋ยวผมจะไปไลฟ์สดต่อนะครับขอบคุณการติดตามนะครับสมาชิกก็เพิ่มมาเรื่อยๆนะครับขอบคุณ FC ทุกคนนะครับให้การติดตามนะครับให้การตอบรับอย่างดีนะครับเราจะมีคลิปเรื่อยๆให้ท่านดูนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดี FC ทุกคนนะครับสวัสดีครับ